อันนี้คือตัวจริงนะฮะอันนี้คือตัวทารอตนะคุณผู้ชมสำหรับตัวทารอตเนี่ยมันจะมีการเสกลูกแก้วแบบนี้เลยนะครับดาเมจเนี่ยคือแรงมากแม้ดาวมันจะน้อยแต่ว่าดาเมจที่ทำได้เนี่ยเก่งไม่ว่าจะเป็นตัวมันที่มีการเร่งโจมตีเร็วให้กับตัวเองเนี่ยการโจมตีไปแต่ละทีมันก็แรงเหมือนกันนะครับไม่ต้องรอเสกลูกแก้ววงไกลอะไรมากมายก็แรงได้เหมือนกันเห็นปะ แรงนะใครมองอย่างเงี้ยมันมองไม่ออกแต่ว่าพอเราได้ดูจริงๆมันแรงมากถ้าเราสังเกตมันทันๆนะคุณผู้ชมเนี่ยนะครับมันก็จะเสกลูกแก้วออกมายิงเรื่อยๆนะคุณผู้ชมดูดิช่วงค่าพลัง50ล้านสำหรับเซิร์ฟเวอร์นอกเขานิยมปั้นตัวอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด24ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำ ร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูเซิร์ฟเวอร์นอกพวกที่มีค่าพลัง50ล้านเนี่ยเขานิยมปั้นตัวอะไรปั้นทีมเป็นยังไงบ้างใส่ของเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวคลิปนี้เราไปเจาะลึกตัวละครกันเลยนะคุณผู้ชมในส่วนของคนแรกเลยเนี่ยที่มี50กว่าล้านนะครับเขานิยมปั้นตัวเป็นระดับ EX หมดเลยไม่ว่าจะเป็น EX ตัวใหม่ๆที่ยังไม่ได้เข้าเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับตัวแรกที่เขาปั้นก็จะเป็นตัวของ Apollo ใช่ปะแล้วก็ตัวซับที่เข้าเซิร์ฟเวอร์เราไปแล้วนะครับและก็จะมีตัวสายใหม่ท่อนะครับที่เป็นสายค้อนตัว EX ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ใส่ฟรีทำได้เพราะว่ามีในร้านค้า PVP ด้วยดังนั้นมันเป็นตัวเดียวที่สามารถแลกได้ในร้านค้า PVP คู่กับ Apollo นั่นเองคุณผู้ชมสายแสงนะครับบวกกับสายไฟว่ะคุณผู้ชมและก็ต่อมานะครับก็ยังเป็นตัวของโพไซดอนนะครับที่เซิร์ฟเวอร์นอกเนี่ยยังเป็นเทียร์ตัวที่จะเลือกในการ PVP เนี่ยอันดับต้นๆที่จะต้องใส่ลงถ้าคุณอยากจะได้เปรียบนะครับเพราะว่าตัวนี้โกงตั้งแต่เปิดเกมยันณปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงโกงอยู่เหมือนเดิมนะครับโพไซดอนคุณผู้ชม และต่อมานะครับก็จะเป็นตัว Hades นะฮะที่ช่วงแรกอาจจะไม่เก่งแต่หลังจากที่มีการปรับหรือว่ามีการบัฟให้มันเนี่ยเก่งขึ้นตัวละครมันเนี่ยถ้าปั้นแล้วเอาลงมาเล่นน่ะมันจะเป็นอะไรที่โหดมากๆนะแต่ว่าคุณอาจจะต้องทำดาวให้มันเยอะๆหน่อยแล้วก็ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของโรกินั่นเองคุณผู้ชมเป็นตัวละครสายดาเมจที่ดีนะครับและมีปั่นป่วนด้วย ทีนี้ในตัวละครที่มันไม่ได้โชว์มันก็ยังมีอีกนะแต่ที่คุณผู้ชมให้ดูได้เนี่ยเพราะว่าในตัวละครตรงนี้มันมีค่าพลังที่เยอะแล้วมันมาโชว์ไว้นั่นหมายความว่าเขานั้นก็พยายามจะปั้นมันไม่งั้นเขาคงไม่อัดพลังและถ้าปั้นมาขนาดนี้แปลว่าเขาต้องใช้ตัวพวกนี้แน่นอนนั่นเองคุณผู้ชมและก็ในส่วนต่อมานะครับพลัง40กว่าล้านเนี่ยเขาก็จะมีโรกินะฮะอาร์ทิมิด แล้วก็ทาร์ลอตนะครับและก็ตัวจิ้งจอกและก็จิ้งนะครับอาทินาซึ่งนี่นะครับเขามีตัวระดับ SSR บวกเนี่ยมาผสมค่อนข้างเยอะเลยนะก็จะมีในส่วนของตัวทาร์ลอตนะครับและก็ตัวจิ้งจอกแล้วก็จิงเนี่ยที่เป็น SR บวกซึ่งเขาก็พยายามเน้นปั้นนั่นหมายความว่าไอตัวพวกนี้เขาพยายามใช้หรือว่าเขายังคงใช้อยู่นั่นเอง เริ่มมีเห็นแล้วนะฮะสำหรับตัวอาร์ทิมิดเนาะเป็นตัวบัฟที่เล่นได้กับทุกทีมนะครับไม่จำเป็นต้องไปกับน้ำไม่จำเป็นจะต้องไปกับธาตุมืดแต่ว่าเราจะต้องมีในส่วนของตัวดาเมจธาตุอื่นที่มันแบกได้อยู่แล้วเอาตัวเนี้ยไปทำการเสริมนะครับสายโจมตีระยะไกลผมเห็นเขาเล่นกันแบบนี้นะนี่และต่อมานะครับที่เขาเล่นเลยเนี่ยพลัง40กว่าล้านเหมือนกันก็จะเป็นตัวของโรกินะครับแทง EX ตัวใหม่ ชิงหลงนะครับและก็จะมีจิ้งจอกและก็จะมีตัวเดอัสใช่ไหมแล้วก็จะมีตัวของทารอดนี่มีแทบทุกทีมนะครับผมจะบอกเลยว่าทุกๆคนสำหรับท็อปเซิร์ฟเวอร์ที่มีค่าพลัง40ล้านขึ้นไปเนี่ยเขามีทารอดและพยายามเน้นปั้นตัวมันเป็นตัวดาเมจนะครับไม่ได้กึ่งซับเลยเป็นตัวดาเมจที่มีซับหน่อยๆนะครับต้องพูดกึ่งแหละแต่มันสามารถชูดาเมจได้ เหมือนกับพวกตัวจริงอะไรแบบนี้เลยนั่นเองนะครับตัวนี้เก่งมากผมดูมาแล้วนะคุณผู้ชมและก็ในต่อมานะครับในทีมนี้ก็จะมีตัวโรกินะครับและก็ตัวอาร์ทิมิดและก็จะมีตัวของโพไซดอนแล้วก็จะมีตัวใหม่นะครับแล้วก็จะมีอีฟริตเฟลเริ่มมีมาแล้วนะดูมังกรไปด้วยได้นะคุณผู้ชมต่อมาโลกิแล้วก็อาร์ทิมิดนะครับเฟลแล้วก็ทารอดแล้วก็หงไฟนะครับตัวใหม่ที่ยังไม่ได้เข้านี่
คือแบบดูไว้นะครับสำรวจไว้ว่าเขาเล่นเป็นยังไงโพไซดอนนะครับอาร์ทิมิสแล้วก็ตัวของอีฟริตนะครับกาเบรียลทาร์ลอตตัวใหม่นี่ส่วนต่อมานะครับข้ามบอกว่าไม่รู้นะอาร์โพโลนะครับแล้วก็โลกิอาร์ทิมิสแท้งใหม่นะครับไม่ใช่สิสายค้อนสายนักสู้ใหม่แล้วก็มีโพไซดอนเหมือนเดิมแท้งใหม่เนาะอันดับ9นะครับก็มีอาร์ทิมิสหงส์ไฟจิ้งจอกทาร์ลอตตัวใหม่นะครับแล้วก็ตัวนี้โกงมากนะตัวนี้แต่ว่าช่วงหลังมาเนี่ยเวลา PVP อ่ะไม่ค่อยเห็นคนเอาลงสักเท่าไหร่แล้วนะครับผมสามารถสำรวจ PVP ได้ไม่ค่อยมีคนเอาลงสักเท่าไหร่ละน่าจะเก่งช่วงหนึ่งแล้วก็อาจจะมีตัวอะไรมาปราบมันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันไม่งั้นเนี่ยใน PVP อ่ะคงจะได้เห็นเอาน้องลงมาแต่ว่าไม่เห็นแล้วนะครับณปัจจุบันนะคุณผู้ชมเราต้องสำรวจไปด้วยนะโคมไฟเฝ้าอาร์ทิมิสนะครับจริงแล้วก็จิ้งจอกนี่เห็นไหมเนี่ยนะครับสำรวจแล้วคือในส่วนของตัวทารอตเนี่ยสังเกตไหมว่าทุกทีมอ่ะเขาเหมือนจะพยายามปั้นทารอตกันนะครับพวกอาร์ทิมิสอะไรแบบเนี้ยซึ่งในตัวทารอตมันเก่งยังไงเดี๋ยวเราอ่ะจะมีคลิปตัวอย่างนะครับให้คุณผู้ชมได้ดูว่าตัวของทารอตเนี่ยมันเล่นเป็นแบบไหนมันเล่นเป็นยังไงแต่สกิลอาจจะงงนิดนึงเพราะว่าเราก็ยังไม่เคยเห็นใช่ไหมและมันเนี่ยก็มีเอฟเฟกต์ที่อลังการงานสร้างไปแล้วก็เลยอาจจะดูยากนิดนึงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าสกิลเพย์นะครับมันจะเป็นยังไงเล่นทีมเป็นยังไงสำหรับตัวทารอตนะคุณผู้ชมในส่วนของตัวทารอตเนี่ยมันเอาไว้เล่นกับมังกรเขียวนะครับบวกกับตัวจริงซึ่งณปัจจุบันถ้าเราเล่นมังกรเขียวเนี่ยมันก็จะมีตัวของจริงนะครับเป็นตัวดาเมจหลักใช่ไหมแล้วตัวดาเมจที่เหลือๆเนี่ยมันจะไม่มีนะครับก็จะมีตัวทารอตเนี่ยมาเป็นดาเมจเสริมแต่มันก็สามารถที่จะเป็นดาเมจหลักๆเนี่ยได้เหมือนกันทั้งคู่นะครับส่วนตัวที่เหลือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวจิ้งจอกเนี่ยมันเอามาไว้ซับทีมเฉยๆนะครับถ้าจะเร่งประสิทธิภาพเนี่ยอาจจะต้องมิกให้มันดีๆแต่ณที่นี้สำหรับทีมนี้เขาเล่นตัวทารอตกับจริงเนี่ยเป็นตัวดาเมจหลักนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้คุณผู้ชมดูสกิลเพย์นะเขาสู้กับทีมมืดที่มีส่วนของตัวโพไซดอนเนี่ยเป็นดาวเกือบรุ้งนะฮะและก็ตัวอาร์คิมิดเนาะเดี๋ยวเราจะลองให้คุณผู้ชมนะครับได้ดูสกิลเพย์ของเกมนี้กันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างถ้าตัวของทารอตเนี่ยกับตัวจริงนะครับลงไปคู่กันนะคุณผู้ชม อันนี้คือตัวจริงนะฮะอันนี้คือตัวทารอตนะคุณผู้ชมสำหรับตัวทารอตเนี่ยมันจะมีการเสกลูกแก้วแบบนี้เลยนะครับดาเมจเนี่ยคือแรงมากแม้ดาวมันจะน้อยแต่ว่าดาเมจที่ทำได้เนี่ยเก่งไม่ว่าจะเป็นตัวมันที่มีการเร่งโจมตีเร็วให้กับตัวเองเนี่ยการโจมตีไปแต่ละทีมันก็แรงเหมือนกันนะครับไม่ต้องรอเสกลูกแก้ววนไกลอะไรมากมายก็แรงได้เหมือนกันเห็นปะ แรงนะใครมองอย่างเงี้ยมันมองไม่ออกแต่ว่าพอเราได้ดูจริงๆมันแรงมากถ้าเราสังเกตมันทันๆนะคุณผู้ชมเนี่ยนะครับมันก็จะเสกลูกแก้วออกมายิงเรื่อยๆนะคุณผู้ชมดูดิเสกโคตรเยอะแล้วเราลองไปดูดาเมจของมันดิเห็นปะดาเมจไม่ได้ต่างกับจริงเลยนะครับดาเมจเนี่ยคือแบบว่าเบิ่มเหมือนกันตัวทีมเขียวเนี่ยเอาไปทำอะไรแน่นอนนะครับผมคิดคอนเทนต์ออกเลยว่าถ้าเราเอาไปตีบอสคุณผู้ชมคิดว่าเป็นไงบ้างสลับแค่ตัวจริงตัวเดียวเนี่ยมันก็ตีบอสได้แบบล้นๆแล้วถ้ามีตัวทารอตอีกตัวหนึ่งเอาไปตีบอสด้วยหมายความว่านี่จะเป็นทีมตีบอสที่ดีที่สุดแล้วถ้าเราบวกเอาอาร์ทิมิสนะครับมาใส่อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันทำให้จริงตีเร็วยิ่งขึ้นนะครับเราไม่หวังดาเมจกับตัวอาร์ทิมิสแต่เราหวังให้มันอวยให้ตัวจริงเนี่ยตีเร็วยิ่งขึ้นเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบนึกสภาพดิคุณผู้ชมมันต้องเป็นอะไรที่สนุกมากทำให้ใจผมอยากจะไปเล่นทารอตเลยนั่นเองเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็พาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูตัวละครในท็อปเซิร์ฟเวอร์ช่วงพลัง40ล้าน50ล้านขึ้นไปเนี่ยว่าเขานิยมปั้นเป็นอะไรและทีมที่เล่นเนี่ยจะเล่นเป็นประมาณไหนจริงๆมังกรก็เล่นได้ทุกสายแหละนะครับมันต้องปั้นหลายๆสายนะสำหรับเกมนี้แต่นั้นก็จะเป็นแบบนี้นี่แหละเนาะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยมันคงไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ